สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Tech Adopt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะยังคงมาต่อในการ restore ข้อมูลโดยใช้ Synology Active Backup for Business สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะจะบอกวิธีการในการกู้คืนข้อมูลแบบทันทีทันใดให้พวกเราได้ทราบนะครับโดยโปรยไว้ก่อนว่าตัวอย่างเช่นเหตุเกิดคืออยู่ๆนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของคุณซึ่งมีขนาดพื้นที่4 เทราไบต์ 5 เทราไบต์หรือ1 เทราไบต์ก็แล้วแต่เกิด crash ขึ้นมานะไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของคุณซึ่งมีข้อมูลเยอะหรือ Database หรืออะไรก็แล้วแต่เกิดพังนะครับ VM นั้นไม่สามารถใช้งานได้โจทย์ของคุณคือคุณจะต้องเอา VM นั้นนะขึ้นมาให้เร็วที่สุดหมายความว่ายังไงฮะหมายความว่า RTO ของคุณ Recovery Time จะต้องสั้นที่สุดคุณทำยังไงครับคุณมีวิธีการแบบไหนบ้างคลิปนี้แหละจะมาบอกวิธีการที่จะแก้ไขวิกฤตของคุณได้นะครับแน่นอนว่าน่าสนใจถูกไหมครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยพี่รักอยากจะฝากพวกเราครับว่าถ้าพวกเราเข้ามาแล้วอย่าลืมกดนะ subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับกด subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้นะครับช่องนี้เป็นช่องที่ผมเชื่อว่ามีคุณค่ากับพวกเราเพราะว่าเราเอาเคสต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ IT การบริหารจัดการเชิง System นี่แหละนะรวมทั้ง Network นะครับรวมทั้งประสบการณ์ IT มาแบ่งปันพวกเราความรู้ที่มีเนี่ยมันมาจากประสบการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงดังนั้นมันเอาไปใช้ได้แน่นอนผมเชื่อว่า90%ขึ้นไปใช้ได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญถ้าหากเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์นะพวกเราสามารถที่จะกดจอยเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้ครับนะครับโดยเรามีแพ็กเกจ50 บาทต่อเดือน150 บาทต่อเดือนและ750 บาทต่อเดือนนะครับเข้ามาร่วมอุดมการณ์กันครับเพื่อที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยนะครับถ้าพวกเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับพี่รักก็จะมีพลังในการที่จะมีกำลังใจแล้วกันในการที่จะทำคลิปเรื่อยๆเอาประสบการณ์มาฝากเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าผมเองเต็มใจที่จะมอบความรู้ให้นะครับเต็มใจที่จะมอบความรู้ให้นะครับท่านไหนก็ตามที่เข้ามาสับช่อง Tech Adopt ผมก็ขออำนวยพรอวยพรให้ได้บุญกุศลเช่นเดียวกันกับที่ผมได้รับนั่นก็คือขอให้พวกคุณมีความสุขนะครับมีครอบครัวมีลูกมีหลานก็ขอให้มีสติปัญญาปราดเปรื่องครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะฮะก็โจทย์ก็คือว่านะครับในสถานการณ์จริงในชีวิตการทำงานของเรานะถ้าใครก็ตามทำงานสาย IT นะบ่อยครั้งนะพี่รักบอกเลยว่าบ่อยครั้งนะที่มันเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นนะอยู่ๆนะฮะเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันเกิดพังมันเกิดมีปัญหานะมันเกิดมีปัญหาแต่เรายังมีแบ็กอัพอยู่โดยเฉพาะกรณีศึกษาหรือกรณีที่ยกตัวอย่างคือเรามี Synology Backup พวกเราจะถามว่าพี่รักเอา Synology มาพูดแบบนี้ได้ตังค่าโฆษณาไหมไม่ได้หรอกครับไม่ได้สักบาทเลยแต่สิ่งที่พี่รักได้ก็คือว่าได้ความรู้และอยากแบ่งปันเพื่อที่จะให้พวกเราเอาความรู้นี้ไปเราอย่างน้อยเราซื้อ NAT มาแล้วซื้อ Synology มานะครับหรือคุณซื้อ NAT ยี่ห้ออื่นไปดูนะมันอาจจะมี tools ที่คล้ายๆกันหรือเปล่านะครับคุณจะได้ฉุกคิดแล้วไปใช้นะโดยเฉพาะเรามี NAT อยู่และมีระบบ Backup ในเคสนี้คือ Synology Active Backup for Business นะถ้าเรามีอยู่แล้วเราตั้งค่า Backup แล้วนะเราได้ใช้งานมาแล้วอย่างที่พี่ลักษณ์เคยสอนก่อนหน้านี้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยพอเรามีทรัพยากรอยู่เรามีโซลูชันนี้อยู่และเราได้ลงมือปฏิบัติ Backup แล้วเกิดเหตุว่านะ VM Gate นั้นพัง VM Gate นั้นพังนะครับแน่นอนว่าพังเนี่ยเราสามารถกู้คืนได้แต่การกู้คืนแบบ full recovery เนี่ยมันใช้เวลาถูกไหมการกู้คืนแบบ full recovery มันใช้เวลานะครับสมมติว่าคุณทำ full backup ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับการที่เราทำอะไรนะการที่เราทำ full recovery กลับไปเนี่ยติ้งต่างนะ1 ชั่วโมงนะมันอยู่ที่ว่าอันที่หนึ่งเลยรอได้ขนาดไหนรอได้ขนาดไหนเขาเรียกว่า recovery time ตรงนี้เนี่ยรอได้ขนาดไหนนะครับถ้าองค์กรขนาดใหญ่เองเนี่ยเขารอไม่ได้แน่นอนว่า solution backup กับ solution ที่กู้คืนต้องไม่ได้หน้าตาแบบนี้แน่ๆหรือจะหน้าตาแบบนี้ถ้าเป็น Synology ตัวใหญ่และ performance ดีๆก็ยอมได้
โอเคไหมนะครับดังนั้นนะครับถ้าปรากฏว่า RTO ของเรา Recovery Time Objective ในการที่กู้คืนระบบเขาบอกเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย1 ชั่วโมง User ก็ลำบากนะครับเพราะว่า Key Order หรือขายของหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้นะครับต่อให้เราองค์กรเราลงทุน IT ระดับไหนก็ตามเนี่ยเราก็ไม่อยากให้กู้คืนโดยใช้เวลานานมากเกินไปนะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณมีข้อมูลเป็นเทราไบต์แล้วทำไงฮะต้องกู้คืนนานนี่คือโจทย์นะดังนั้นเราก็จะเอาเรื่องนี้แหละมาคุยให้ฟังนะครับโดยโซลูชันมันก็คือก็ใช้ Synology Backup นั่นแหละซึ่งเรียกว่า Active Backup Business Backup Manager นะครับแล้วก็ทำการเนี่ยครับใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Instant Recovery VM นะ Instant Recovery VM โซลูชันนี้คือการกู้คืนโดยทันทีเขาเรียกว่า Instant Recovery VM อันนี้ไม่ใช่เทคนิคใหม่ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรแต่มีอยู่แล้วใน Tools Backup ที่ดีฟังพี่ลักษ์พูดนะ Tools Backup ที่ค่อนข้างที่จะ Enterprise หน่อยเกรดหน่อยเขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Instant Recovery บน Veeam Backup มีบน Acronis มีหรือแม้กระทั่งบนอะไรล่ะอื่นๆนะครับทุกยี่ห้อแหละมีหมดแหละพวกเราไปดูนะแต่ประเด็นคือคุณเข้าใจและ apply ใช้หรือเปล่านะครับบน Synology มีให้เลยนะครับสามารถกู้คืนแบบ Instant Recovery to the VM นะครับ Instant Recovery the VM เนี่ยไปยัง Hyper-V ก็ได้ไปยัง VMware ก็ได้ข้อดีคือ low RTO ใช้เวลาน้อยกู้คืนและสามารถที่จะให้บริการต่อได้เลยนะครับโดยนะครับ Data Source ของ Disk มันจะอยู่บนถัง Synology ถ้าถัง Synology เราประสิทธิภาพดีตอนที่เราเลือก Hard Disk เราเลือก Hard Disk ที่เป็น Enterprise NAS ถ้าเราเลือก Hard Disk นะครับควรจะเลือก Hard Disk ตั้งแต่แรกเป็น 7,200 รอบไม่ควรเลือก Hard Disk สำหรับ Backup เป็น 5,900 รอบมันจะมี 5,900 รอบบางทีเนี่ยเอามาทำแบบกล้องวงจรปิดมันจะมีนะครับ 5,900 รอบและ 5,200 รอบไม่แนะนำต้องเป็น Enterprise NAS Hard Disk นะครับ Seagate Enterprise นะครับหรือ Western Digital ที่เป็น Enterprise อย่างเงี้ยเป็นต้นนะแล้วเลือกมาใส่บน NAS ของเราเพราะว่าเราเองให้ความสำคัญเพราะ NAS มันเปิดตลอดเวลาถูกไหมครับและ NAS เองเนี่ยถ้าแนะนำว่าติดตั้งอยู่ตรงไหนได้พี่รักก็แนะนำว่าให้ไปติดตั้งในห้อง Data Center ให้มันเย็นๆเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เข้าใจเนาะนะครับพอเกิดเหตุนะครับแทนที่เราจะทำการ full recovery เดี๋ยวจะมี lab ให้ดูนะไปยังจาก Synology เนี่ยต้องขนไปยังถัง Data Store ของเซิร์ฟเวอร์แล้วเปิดแล้ว restore นานใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้อง restore แบบนั้นไม่ต้องขนข้อมูลกลับไปยัง VM server นะครับโดยให้เอา VM server เนี่ยมันมาชี้ถัง location ของ backup เนี่ยซึ่งมันมี backup VMDK อยู่เนี่ยจาก Synology แล้วก็ทำการใช้ CPU memory และ network บน VM server เลยนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับมันเป็นโซลูชันที่ช่วยชีวิตเราแต่จะให้มัน performance เท่ากับ production หรือเปล่านั้นเนี่ยมันคงไม่เท่าแต่ถ้าถัง Synology ดีไซน์ดีมีทรัพยากรดีมี hard disk ที่ดีแล้ว performance ที่อยู่บน Synology ดีมันก็จะทำให้ VM Instant ที่มัน recovery ไปนั่นแหละมันก็ทรัพยากรมีเพียงพอการเขียนอ่านก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็จะใช้ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับถัง Synology ตรงนี้ว่า performance มันขนาดไหนนะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่ตรงการเขียนอ่านเพราะ VM ตรงนี้เวลามันเขียนอ่านมันจะต้องวิ่งผ่านเน็ตเวิร์กมานะครับมาเขียนอ่านบน Synology ในขณะที่เขียนอ่านอยู่นะครับในขณะที่เขียนอ่านอยู่เราก็ใช้งานไปได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใน lab เลยนะครับใน lab นะครับอันนี้ก็เป็น Active Backup for Business จำกันได้เนาะนะครับตอนนี้เรามีการสำรองนะครับข้อมูลอยู่3 VMgate ซึ่ง target ของเราคือ TA-DC1 TA-DC1 นะโอเคไหมนะครับทีนี้เราจะกู้คืนแล้วก็ไปที่
เครื่องจำลองนะครับไปที่เครื่องจำลองเสร็จปุ๊บนะครับ scenario ก็คือก็ไปที่เสร็จปุ๊บเรียกคืนนะครับคลิกที่ virtual machine นั้นแล้วก็เรียกคืนนะพอดีจอยอยู่ด้านขวานะทีนี้เรียกคืนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีตั้งหลายอันนะครับจะสังเกตว่าอันนี้คือ RPO recovery point objective RPO นะครับจะสังเกตว่าล่าสุดที่มีการแบ็กอัพคือวันนี้แหละวันที่13 เดือน 11 2023 เวลา 16:23 นาทีอันนี้คือนะครับล่าสุดที่แบ็กอัพนะครับแต่ตอนนี้เวลาคือเท่าไหร่ครับ 16:48 นาทีเวลานี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เกิดปัญหานะเกิดปัญหาแล้วเปิดขึ้นไม่ได้นะครับไฟล์ VMDK อาจจะแคชหรือ accident บางอย่างแล้วกันนะครับแล้วก็มาทำการนะกด RPO ล่าสุดที่ 16.23 เนี่ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ยังทำงานปกติถ้าในกรณีที่เกิดติดไวรัสติดอะไรต่างนะครับเราก็ต้องไล่ลงไปถ้ามันมีหลาย RPO คุณก็ไปเลือก RPO ก่อนเกิดเหตุนะครับก็คือสถานะสมบูรณ์ล่าสุดนะครับที่แน่ใจว่ารีสโตร์มาแล้วเนี่ยไม่เกิดปัญหานะก็ต้องไปไล่เรียงเคียงดูนะในกรณีจริงๆนะเคสนี้ก็คือมันเกิด 16.47 นะครับดังนั้นเนี่ยผมแบ็กอัพล่าสุดก็ 16.23 ก็ใช้ point นี้เลยนะครับเรากู้คืนไปยัง Hyper-V หรือ VMware ก็ได้นะครับในกรณีศึกษานี้เรียกเป็นกู้คืนไปยัง VMware นะครับกู้คืนแบบทันทีนะครับสตาร์ทมันจะอธิบายนะ Start Virtual Machine อย่างรวดเร็วลดนะครับเวลาในการหยุดทำงานให้เหลือน้อยที่สุดวิธีนี้จะให้ Throughput จำกัด I/O จำกัดเพราะว่ามันจะมีการเขียนและอ่านผ่าน Synology นะครับจนกว่า Virtual Machine จะย้ายไปยังสภาพแวดล้อมที่ใช้งานจริงก็คือ Production นะครับก็อันนี้เขาอธิบายให้ฟังว่าเราจะ Start Virtual Machine ขึ้นมาให้คุณใช้นะครับโดยถังซอสของ Data Store ที่เขียนอ่านเนี่ยมันยังอยู่บน Synology โอเคไหมครับนะครับมันจะมีข้อจำกัดด้านการเขียนอ่านมันจะไม่เร็วเท่ากับ Production ของคุณอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่คุณจะได้คือได้ใช้ทันทีโอเคไหมนะหลังจากนั้นคุณก็ค่อยย้ายไปถึง Production นะครับก็ next ไปยังตำแหน่งเดิมไหมนะครับเคสนี้นะครับถ้า Virtual Machine นั้นมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเราไม่อยากจะสร้าง Virtual Machine ใหม่นะครับคุณก็ Recovery ลงไปทับได้เลยแต่เคสนี้เนี่ยของพี่รักเองเนี่ยของพี่เองเนี่ยพี่ไม่ต้องการทับพี่ก็บอกว่ากู้ไป New Location นะครับแทนนะครับแล้วก็ติ๊กสร้าง Back Address ใหม่จะได้ไม่ซ้ำนะใช่ไหมมันอ่านอย่างนั้นใช่ไหมสร้าง Back Address ใหม่สำหรับ VM ที่กู้คืนเมื่อ Back Address นะครับเป็นแบบ static นั่นแหละจะได้ไม่ซ้ำนะครับกู้คืนไปเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ไปเซิร์ฟเวอร์นี้.50นะครับเป็น lab นะไปตรงไหนล่ะนะไป localhost นี่แหละนะครับ localhost เนี่ยปกติเนี่ยเราจะสามารถเลือกตรงนี้เป็น cluster name ได้เป็น cluster name ได้แต่เผอิญว่าในสถานการณ์ของพี่ลักเองเนี่ยเราไม่มี vCenter เคสนี้คือพี่ลักไม่มี vCenter พอไม่มี vCenter มันจะมีข้อจำกัดนิดนึงไม่มีความสามารถในการย้าย VM ไม่มีความสามารถในการย้าย VM อันนี้คือข้อจำกัดดังนั้นในกรณีที่จะต้องทำการย้าย VM มันจะขึ้นว่าให้ย้ายแบบแมนนวลนะครับดังนั้นนะถ้าจะให้ขั้นตอนนี้ง่ายก็คือคุณจะต้องมี vCenter vCenter นั้นก็ต้องเป็น vCenter นะครับและบวกกับ License vSphere ที่เป็น Standard ขึ้นไปมันถึงจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Storage vMotion เข้าใจไหมจะต้องมีฟีเจอร์ที่เป็น Storage vMotion ถ้า VMware อย่างเงี้ยที่พี่ลักทำ Lab นี้มีข้อจำกัดตรงที่จะต้องมีแมนนวลและย้ายเองแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะเห็นตอนนี้เลยนะครับก็คือ
เห็น Virtual Machine ขึ้นมาพร้อมใช้งานนะตรงนี้ดังนั้นสภาพความสามารถในการโยกย้าย VM ของพี่รักไม่มีนะถ้าพวกเราจะทำตรงนี้อยากให้มีและย้าย VM ได้โดยผ่านเครื่องมือนี้เลยสภาพแวดล้อมของเราจะต้องมี1 vCenter Foundation นะครับ2 vCenter license ของ vSphere ที่เป็น vSphere Standard Edition ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นชุด Essential Plus ก็ไม่มีนะไม่สามารถทำได้แน่นอนอันนี้พี่รักบอกเลยเพราะไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยคือมันต้องย้าย VMDK จาก Data Store ที่อยู่บน Synology ไปยัง Production Data Store ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมี license ของ vSphere ฝั่ง Server คือ Standard Edition นะ next นะครับใช้ VLAN เดิมนะครับแน่นอนว่าเขาจะขึ้นแบบนี้แหละนะครับต้องใช้ เห็นไหมฮะต้องใช้ vCenter ในการโยกย้าย VM นะต้องใช้ vCenter ขึ้นเลยทันทีเลยนะเนี่ยต้องใช้ VMware vCenter ในการโยกย้าย VM และ vCenter ก็เป็น vCenter Foundation ขึ้นไป vSphere ที่เป็น vSphere Standard ขึ้นไปถึงจะมีฟีเจอร์ Storage vMotion เปิดอัตโนมัติเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็น VMware เดี๋ยวขอดูกันนะเหตุใดจึงไม่ปรากฏอยู่นี่นะครับเดี๋ยวขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะน่าจะได้ไหมตอนนี้มันรีสโตร์มานะครับรอดูได้กี่เปอร์เซ็นต์กำลังเรียกคืน 2% อยู่นะแป๊บหนึ่งมันจะใช้เวลาไม่นานหรอกครับนะครับตอนนี้ก็ 98% ผมให้มาดูหน้าจอนะครับนี่ฮะมันก็จะขึ้นมาฝั่ง vSphere ที่เรานะครับก็กำลังบูตอยู่นะจะให้ดูว่านี่ครับ disk source มันอยู่ตรงไหนเห็นไหม disk source เขาอยู่บน Synology พี่รักเพิ่งบอกว่าฟีเจอร์ในการที่จะย้ายเข้ามาเนี่ย vSphere จะต้องเป็น Standard Edition ถึงจะมี Storage vMotion จะทำแบบ vMotion ธรรมดาเนี่ยคำว่า vMotion คือการย้ายแค่ Compute พูดง่ายคือมีเซิร์ฟเวอร์2ตัว Storage ตรงกลางเนี่ยเป็น point เดียวอยู่ที่เดียวก็คือ Share Storage เซิร์ฟเวอร์2ตัวเห็น Storage แบบเดียวกันแบบ SAN ดังนั้นเวลา vMotion คือ Storage ไม่ได้ไป VMGate ไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายเข้าใจใช่ไหม VMGate Store มันยังอยู่บนโลเคชันเดิมผ่าเดิมแต่เขาจะย้ายว่าสมมติเซิร์ฟเวอร์เครื่องที่1นะครับพังหรือหยุดให้บริการคุณก็ก่อนที่จะ migration ไปคุณก็ motion แบบ manual หรือคุณจะ HA มันก็ motion นะครับแต่ไฟล์ VMDK นั้นเนี่ยมันยังอยู่โลเคชันเดิมนะแต่การที่จะย้ายจาก Synology ข้ามมาที่ฝั่ง production กลับมานั่นแหละสิ่งที่ต้องทำคืออะไรต้องใช้ storage vMotion มันคนละอย่างกัน storage vMotion คือย้าย VMGate จากต้นทางแห่งที่1มาปลายทางอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่คนละโลเคชันเข้าใจใช่ไหมครับมันก็ค่อยๆขนมาเกิดดาวไทม์ไหมไม่มีดาวไทม์นะไม่มีดาวไทม์พอเสร็จมันก็ย้ายเป็นเทคนิคนะครับของ VMware แต่ของ Hyper-V ขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของ Hyper-V โอเคไหมฮะตอนนี้เราดูซิขึ้นมาอย่างขึ้นมาแล้วนะเราอินได้ไหมลองดูจำรหัสผ่านได้หรือเปล่าเรื่องของเรื่องอันนี้เป็น lab ของที่หัวข้อที่เรียนเกี่ยวกับ Windows Server 2022นะครับ
ก็เข้าสู่โหมดก็สามารถที่จะ restore แล้วก็การใช้งานก็นี่ฮะก็ปกติแหละแต่ความเร็วประสิทธิภาพมันก็คงจะไม่เท่ากับนะมันรันอยู่บนฮาร์ดดิสก์ของเซิร์ฟเวอร์อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้มันใช้ฮาร์ดดิสก์ของ Synology อยู่นะครับถ้าฮาร์ดดิสก์ของ Synology เป็น 5,400 รอบเป็น 5,900 รอบบอกเลยว่าตะตอนยอนแน่นอนนะครับช้าแน่นอนดังนั้นเนี่ยพี่ลักษณ์เคยบอกเลยนะว่าถ้าคุณทำระบบแบ็กอัพนะครับคุณต้องการให้แบ็กอัพเร็วคุณต้องออกแบบนะครับแบ็กอัพสตอเรจแบ็กอัพ repository หรือ destination source นะครับก็คือแบ็กอัพนี่แหละถังแบ็กอัพจะต้องมีประสิทธิภาพด้วยถ้าสมมติออกแบบถังแบ็กอัพเร็วแบ็กอัพจะเร็วนะครับเวลาเราแบ็กอัพเนี่ย RPO เนี่ยเราจะแบ็กอัพถี่ๆได้โดยไม่กระทบใช่ไหมและเวลาเรากู้คืนถังแบ็กอัพมันเร็วมันก็กู้คืนได้ไวอย่าลืมนะว่าธุรกิจของเราบอกว่าข้อมูลหรือระบบสำคัญแต่มาตกม้าตายในการออกแบบระบบแบ็กอัพไม่ได้น้องๆเข้าใจไหมฮะคุณจะต้องชี้จุดให้ผู้บริหารเข้าใจว่าโอเคมันไม่ใช่แค่มีระบบแบ็กอัพแล้วจบนะครับเจ้านายนะครับแต่คุณยังจะต้องมีแบ็กอัพที่แบ็กอัพได้เร็วเพื่อที่จะอะไรนะครับถ้าเรามีระบบแบ็กอัพช้าเราจะแบ็กอัพระบบของเราเองเนี่ยกว่าจะแบ็กอัพเสร็จ1จ็อบโอ้พระเจ้ามันช้านะครับแล้วยิ่งมีอีกจ็อบหลายจ็อบเข้าไปโอ้โหนะครับนรกชัดๆอันนี้ไม่ไหวดังนั้นตั้งแต่การออกแบบแล้ว1เลือกใช้ซอฟต์แวร์ที่ดีเพราะซอฟต์แวร์ที่ดีมันจะช่วยให้เราเซฟเรื่องอะไรเซฟเรื่อง storage เพราะมันจะมีเทคโนโลยีบีบอัดอย่างActive Backup ของ Synology เองเนี่ยมันก็มีเรื่องบีบอัดของ Veeam หรือของอะไรต่างมีบีบอัดหมดแหละนะครับ2เราก็ต้องเก่งใน tools นั้นด้วยต้องฝึกใช้ต้องฝึกให้เข้าใจระบบนะครับนะ3 storage ของ Backup เองก็ต้องเร็วต้องดีเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับพอเสร็จอย่างนี้แล้วเนี่ยนะสถานะบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโปรดย้าย Virtual Machine ด้วยตัวเองนะครับโปรดย้าย Virtual Machine ด้วยตัวเองเนี่ยก็มีนี่ฮะจริงๆในคู่มือมันก็มีอยู่แล้วล่ะนะแต่พวกเราอาจจะไม่ได้มีเวลาหรือเข้าไปไซส์มันเนาะไปซักไซส์มันเนาะนะครับเวลาเรา restore ไปเนี่ยเวลาเราจะ migrate บอกเลยนะครับว่าขั้นตอน finalize นะครับ finalize เนี่ย install recovery VM process ต้องการใช้ migration virtual machine คุณจะต้องมี vCenter นี่ฮะเห็นไหม vCenter storage vMotion เห็นยังอย่างพี่ลักษ์บอกยังเนี่ยนะคุณจะต้องมี vCenter ที่มี storage license storage vMotion นะครับจริงๆ storage vMotion เนี่ย vCenter Foundation มี vCenter Foundation คือ vCenter Edition แรกๆที่ไม่เกี่ยวกับ vCenter ที่อยู่ในชุด Essential นะไอ้พวกที่อยู่ในชุด Essential ไม่มีฟีเจอร์นี้และ vSphere ต้องเป็น vSphere Standard ไม่ใช่ vSphere ที่อยู่ในชุด Essential บอกเลยนะว่าเวลาเราซื้อ license VMware บางทีเนี่ยได้ยินแต่คำว่า HA แต่พวก HA แบบ vCenter หรือ vSphere ที่เป็น Essential Kit ไม่มี Storage vMotion จำไว้นะซื้อให้คุ้มจะต้อง Standard Edition ขึ้นไปบวก vCenter Foundation เห็นไหมเนี่ยนะครับพอมี vCenter เนี่ยทำไงต่อล่ะนะครับถ้าเราเข้า vCenter เนี่ยเราก็สามารถคลิกขวา Migration ได้เลยอันนี้มันไม่มีหรอกเพราะพี่เข้าผ่าน vSphere ธรรมดาไอ้ที่มีฟีเจอร์ Migration อะไรต่างๆนั่นเนี่ยมันจะต้องอยู่บน vCenter นะโอเคไหมคลิปหน้าถ้าทำ vCenter เสร็จเดี๋ยวจะทำให้ดูไอ้นี่จะทำให้ดูจะได้ fulfillment เติมเต็มโอเคไหมแต่นะครับใครที่มีอยู่แล้วเอานี่ไปใช้ก็คือเทคนิคที่พี่ลักษ์บอกนะจำไว้นะ finally ก็คือนะคุณจะต้องมี license นะครับของ vSphere standard ขึ้นไปนะนี่ vCenter storage vMotion โอเคไหมนะครับพี่ลักษ์เชื่อว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะใครหลายๆคนโอเคไหมแล้วคุณจะบอกว่าโอ้ขอบคุณมากครับพี่ช่วยชีวิตผมครับขอบคุณมากครับพี่ที่พี่เอาความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากผมครับนะโอเคไหมฮะก็
สำหรับคลิปนี้พี่รักก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับไปดูอันนี้นิดนึงนะมันอยู่ตรงนี้พอดีกลับมาดูตรงนี้นิดนึงเนี่ยอันนี้ถ้าเราจะยกเลิกอันนี้เทสเล่นๆถ้าเราจะยกเลิกทำไงครับก็ยกเลิกจากตรงนี้ได้เลยนะครับยกเลิกไปปุ๊บมันก็จะไปเคลียร์นะครับมันก็จะไปเคลียร์เห็นไหมไม่มีละนะครับมันก็จะไปเคลียร์ตรงนี้อันนี้คือข้อดีนะไปเคลียร์เห็นไหมครับไม่ค้างแล้วไม่มีค้างนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เพราะเป็นโปรดักชันที่ผมปิดไว้นะส่วนตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ล้างง่ายไหมครับนั่นแหละนะถ้าจะเก่งก็ต้องลองทำถ้าจะให้มั่นใจต้องลองทำใน lab นะครับอย่างที่ลักเทสเนี่ยเอามาใช้ในบริษัทเหมือนกันเดิมทีก็ใช้ซอฟต์แวร์ไลเซนส์นั่นแหละแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วลดคอสเห็นนะเนี่ยใช้ Active Backup for Business จาก Synology โอเคไหมครับสำหรับคลิปนี้พี่รักขอจบจริงๆแล้วนะฝากนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดไลค์ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยนะลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ